ครับวันนี้อยู่ผู้ดินครับวันนี้สมบูรณ์ผู้ดินมาหาหอยคือเก่าน้ำเพียงไรรีบนะน้ำวกครับน้ำวกยังแรงเพียงคักรีบจะก็ลาดหินโอ้สองหนุ่มครับฮัตตงามกับทุนขึ้นผู้เล่นเนี่ยกันเดี๋ยวจะขึ้นต้องผู้ลังปูทายลงมาตรงหน้าวิวเป็นได้เลยบรรยากาศเป็นได้เลยเรื่องมาติดตามบ้างต้องคู่ครับรอเบิ่งซะก่อนกามีก็สิลงเงานะแม่น้ำ
บาทอันนี้